มาแล้วค่ะเครื่องมือช่างแท่นกึ่งอุปกรณ์ใช้งานมาแล้วเช่นตัดเหล็กกว่าเชื่อมอะไรต่างๆมากมายทำให้งานได้ง่ายขึ้นนะคะสีเหลืองด้วยนี่ค่ะสีมันจะ รอมานานแล้วค่ะถูกใจมากค่ะแล้วก็ตรงปกมากเลยค่ะทุกคนเพราะว่าส่งมาจากจีนนะคะโขนผ้ากับผ้ามันน้ำมันตัดปวดตัดเลยยกของนี้ดูไม่ไหวแล้วยกของนี้ยกขึ้นแล้ววางเป็นน็อตหรืออะไรน็อตเนี่ยน็อตอ๋อมันยึดออกมันยึดหรือว่ามันต้องพังนี้ออกสิได้เนาะเป็นทางของนคร